3310นะครับหลายคนผมว่านะน่าจะแบบมีแบบเกิน 90% เนี่ยรู้จัก3310ซองกำนันสมัยก่อนเขาแบบอย่างนี้กันเห็นไหมเน็บไว้อีกรุ่นหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันโนเกีย N70 ความเจ๋งคืออยู่ตรงนี้เราแค่สไลด์ลงปุ๊บเขาจะเข้ากล้องให้เลยอัตโนมัติโนเกียลิปสติกก็เป็นความคิดที่บ้าอีกเหมือนกันที่กล้าที่จะเอามือถือ1เครื่องมาทำไว้ในทรงแบบนี้ก็เวลาจะใช้งานก็ยกขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะโทรหาใครใช่ไหมครับแล้วก็จิ้มตรงนี้ตุ๊ดในสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยเราเติบโตมากับการที่เราเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเขาใช้มือถือโนเกียกันแล้วพอเราโตขึ้นมาเราแบบอยากจะเก็บความทรงจำเก่าๆเราก็เลยไปเก็บโนเกียมาผมชอบโนเกียเพราะว่าโนเกียเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยไม่จำเจคือต้องบอกก่อนว่ามือถือที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับสมาร์ทโฟนก็จะเป็นแค่สี่เหลี่ยมไม่พ้นนี้มันจะขอบบนขอบเหลี่ยมบ้างแต่ว่าโนเกียในยุคนั้นเนี่ยจะมีตั้งแต่ทรงที่เป็นแฮนดี้แคมทรงที่เป็นแบบลิปสติกทรงที่เป็นเหลี่ยมทรงที่เป็นกลมหรือว่าทรงที่แบบแปลกๆที่เราแบบไม่คิดว่าจะมีในมือถือในยุคนั้นเนี่ยโนเกียเนี่ยเป็นมากกว่าอุปกรณ์สื่อสารเป็นเหมือนเครื่องประดับเป็นเหมือนอินโนเวชันที่มันล้ำยุคไปอีก10ปี20ปีเราก็กลับมามองแล้วมันก็ไม่น่าเบื่อหรือแม้กระทั่งว่าการถ่ายภาพที่แบบต้องการแบบคุณภาพดีๆให้เหมือนกับคุณถ่ายกับกล้องคอมแพคอะไรเงี้ยโนเกียเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่ใส่ใจในเรื่องนี้แบรนด์อื่นๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้เพราะมองว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้มือถือคุณก็ซื้อมือถือสิคุณอยากจะใช้กล้องคุณก็ไปซื้อกล้องคอมแพคสิแต่ว่าโนเกียไม่โนเกียเป็นแบรนด์มือถือที่มีครบทุกอย่างตั้งแต่ราคาไปจนถึงนวัตกรรมเลยถ้าให้ชอบสุดเลยก็น่าจะเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็นโนเกีย N9 มันออกมาด้วยระยะเวลาที่สั้นมากแล้วผมอยากได้มากๆเพราะว่าดีไซน์มันสวยก็ในยุคนั้นเนี่ยเราก็จะมี iPhone 4 กันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเทียบสเปคกับ iPhone 4 แล้วเนี่ยโนเกีย N9 เนี่ยแพ้ iPhone 4 หมดทุกประตูเลยแต่ว่าแฟนบอยโนเกียหลายๆคนเนี่ยรวมกันทั้งผมด้วยเนี่ยกลับชอบมันมากๆเพราะมันมีความเป็นยูนิคในตัวสูงทั้งดีไซน์ทั้งเรื่องของ OS ที่มันแบบแปลกประหลาดที่สุดก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงชอบตัวนี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือโนเกียลิปสติกนะครับอันนี้สมมติว่ามีคนโทรเข้ามาเนาะหรือว่าเราอยากจะถ่ายรูปกล้องก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยนิดเดียวอีกรุ่นหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันโนเกีย N70 โนเกีย N70 ก็ใช้งานปกติใช่ไหมครับด้านหน้าแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้อะไรเงี้ยแต่ว่าความเจ๋งคืออยู่ตรงนี้เราแค่สไลด์ลงปุ๊บเขาจะเข้ากล้องให้เลยอัตโนมัติจะถ่ายรูปจะฟังเพลงอะไรในสมัยนั้นนี่คือแบบล้ำมากแล้วราคาตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับในท้องตลาดปกติจะขายอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่แพงเพียงแต่ว่าเราจะไปขอซื้อเนี่ยเขาไม่ขายเท่านั้นเองนี่คือมือถือโนเกียที่เก่าสุดที่ผมมีละข้อมูลโดยคร่าวๆของรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะเรียกว่า Type TMF4T มือถือโนเกียตัวนี้ครับจะเรียกว่ามือถือก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโทรศัพท์บ้านแต่เป็นโทรศัพท์บ้านที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่บ้านปีที่ผลิตตัวนี้ก็ประมาณปี 1995 ถึง 1997 อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตน้อยมากๆอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 15 ประมาณนั้นเลยประมาณปลายยุค 90 ครับความเท่อย่างหนึ่งในยุคสมัยนั้นเนาะก็จะเป็นยุคมือถือกระติกน้ำใช้คำนี้แล้วกันตัวนี้มาก่อนกระติกน้ำนิดนึงนะครับก็เวลาจะใช้งานก็ยกขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะโทรหาใครใช่ไหมครับเราก็จิ้มตรงนี้ตุ๊ดเราก็แนบเวลาเราใช้งานสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมือถือมันพังง่ายจังวะคนรุ่นเก่าๆหรือคนที่มีอายุหน่อยเนี่ยก็จะเปรียบเทียบกับมือถือที่มันทนมากๆในยุคก่อนหน้านั้นก็คือโนเกีย 3310เขาบอกโหเนี่ยสมัยโนเกีย 3310 นะเนี่ยโยนจากตึก8ชั้นยังไม่พังเลยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นมีมมาว่าแบบเฮ้ยโนเกียสมัยก่อนมันทนมากเลยนะ3310โดยเฉพาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Express Music นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่พิเศษมากตรงที่ว่าเขาจะเน้นเรื่องของการฟังเพลงเป็นหลักจุดเด่นของ Express Music ทุกรุ่นครับจะต้องมีปุ่ม Play Pause อยู่ด้านข้างตัวเครื่องคุณสามารถที่จะ Play Pause ได้จากตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องปลดล็อกเครื่องนี่คือความเจ๋งในเฉพาะซีรีส์ Express Music เท่านั้นนะครับตัวนี้ผมจำได้เลยว่าผมไปเกาะตู้แล้วผมไปดูบ่อยมากนะครับผมเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆเพราะตอนนั้นอยู่ประมาณสักประถมสิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าเรามองไกลๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปุ่มอยู่แค่ไม่กี่ปุ่มมันก็ทำให้แบบดีไซน์มันหลอกตาเราอะดูดิ1สีเนี่ยกดได้2ที่อะทุกเครื่องที่เราได้รับมาหรือว่าซื้อมาหรือประมูลมาเนี่ยเรามีความอยากได้แล้วเราชอบทุกรุ่นอยู่แล้วถ้านับเฉพาะโนเกียเนี่ยมีอยู่ประมาณ100 กว่าเครื่องแต่ถ้าเกิดว่านับทุกแบรนด์รวมกันเลยเนี่ยก็ประมาณ
200-300 เครื่องยังมีอีกเป็น100เครื่องที่ยังไม่ได้แกะคือผมจะเป็นคนที่ซื้อมือถือเก่ามาหรือไม่ก็ไปประมูลมาแล้วผมก็จะเก็บไว้ให้มันผ่านเวลาไปอีกสักปีนึงแล้วเราค่อยมาแกะเปิดกล่องดูมันเหมือนกับว่าเราแกะของขวัญวันคริสต์มาสก็เลยแบบว่ากะจำนวนที่แน่นอนไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยโนเกียประมาณ100 กว่าเครื่องถ้าอยากจะเล่นมือถือเก่าพวกนี้จะต้องเตรียมใจไว้ก่อนเลยคือจุกจิกอย่างเรื่องแบตเตอรี่ที่หลายๆคนเป็นห่วงกันเนี่ยนะครับถูกต้องแล้วครับคุณเป็นห่วงถูกที่ละแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีอยู่2เคสก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันเปิดติดเฉยๆเขาจะมีเครื่องจัมป์แล้วก็ปรับไฟสัก5 โวลต์เดี๋ยวมันก็เปิดติดแล้วถ้าเมนบอร์ดยังใช้ได้กับอีกแง่นึงคือคุณอยากจะให้มันแบบเนี่ยถือ standalone หล่อๆได้คุณก็ต้องไปหาแบตเตอรี่ตรงรุ่นของเขามาถ้าเป็นโนเกียเนี่ยอันนี้จะอุ่นใจหน่อยนึงเพราะว่าโนเกียเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่รูปร่างคล้ายๆกันแล้วก็เป็นซีรีส์เดียวกันใส่ด้วยกันได้มีแบบประมาณสัก 5-6 แบบไม่เกินนี้แล้วซึ่งปัจจุบันนี้แบตเตอรี่พวกนี้ก็ยังมีขายอยู่คือของพวกนี้มันเป็นของที่ไม่สามารถจะใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันดังนั้นเราซื้อมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราต้องการอะไรอย่างผมเนี่ยผมซื้อมาคือผมต้องการที่จะเติมเต็มความฝันหรือความรู้สึกในวัยเด็กที่แบบว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเนี่ยเราได้แค่ไปเกาะร้านตู้เพื่อจะไปนั่งมองดูหรือว่าแบบเราเห็นดาราในทีวีใช้แต่เราแบบไม่มีเงินที่จะซื้อมาใช้อะไรเงี้ยของพวกนี้มันมาช่วยเติมเต็มความรู้สึกในตอนนั้นได้อย่างน้อยๆมันช่วยฟื้นฟูจิตใจได้ผมว่าพวกนี้ราคาเปิดตัว 4-5 หมื่นทุกวันนี้เหลือแค่20 บาทแล้วทำไมเราจะไปเก็บสะสมมันถ้าเรามองในเรื่องของมูลค่าครับขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์เราไม่สามารถปฏิเสธความเป็นจริงได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนเก่าๆหรือมือถือเก่าๆแม้กระทั่งโนเกียเองเนี่ยนะครับก็กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปเพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆมันดีกว่าเดิมทุกวันผมว่าสิ่งที่ของพวกนี้ให้เนี่ยไม่ใช่ฟีเจอร์ไม่ใช่ฟังก์ชันแต่เป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจมากกว่าที่เวลาเราเดินผ่านหรือว่าเรามองเข้าไปเนี่ยเราก็จะล้ำลึกความหลังที่เรามีกับตัวนั้นได้อาจจะเป็นเครื่องย้ำเตือนอาจจะเป็นสิ่งของที่ทำให้เรามองแล้วรู้สึกว่าเมื่อตอนเด็กเราอยากได้นะทุกวันนี้เราสามารถที่จะซื้อกลับมาแล้วมานั่งมองมันได้แล้วรู้สึกว่าตอนเด็กๆความฝันเรามันโดนเติมเต็มแล้วว่ะมันอาจจะรู้สึกแค่นั้นมันก็คุ้มแล้วในตัวของมัน